กุณอาเป็นสวัสดีค่ะเพื่อนมื้อดึกเตี๋ยวตีนไก่เส้นหมี่แห้งเด็กเส้นตลอดชีวิตนี้อยู่ได้เพราะเส้นมาครับเส้นหมี่แห้งตีนไก่ทำกินเองไม่เคยผิดหวังรสชาติปริมาณได้กินน่าอร่อยไทยฟู้ดมูบังบาเซนสวิตเซอร์แลนด์ครัวจิรุสายแข็งมาค่ะสาวบาเซนคนไทยในต่างแดนวิถีชีวิตจะนุ่มสายแข็งเด็กเส้นตลอดไม่เคยผิดหวังแซ่บอีหลีค่ะ